สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่กันที่น้ำตกพานทองกันนะคะ เด็กๆเล่นน้ำมันเชียวๆแหละ อันนี้ป๊าป๊าค่ะเนลโซเชียลแคมสวัสดีค่ะ มาเล่นน้ำด้วยกันนะคะที่น้ำตกพานทองค่ะอลิน สวัสดีท่านผู้ชมก่อนวันนี้อลินมาทำอะไรคะร้านไปทั้งกล้องอยู่ โอ้โหคุณอลินนะคะนี่นะคะแล้วเราก็จะพาทุกคนนะคะมาดูเดี๋ยวเขาจะกลับกันหมดแล้วล่ะค่ะเนี่ยบ๊ายบายก่อนเร็ว